ชรมันไปโนนสาคมเราก็เข้าใจเด้อก็คือเราข้าวยัดออกมาทำเจ้าขึ้นไปเพื่อนอยู่นะไปแบบลืมๆ รถติดเด้ เพชรบ่มีได้สั่งเนี่ยมันเข้าใจว่าซื้ออย่างนี้บอกเพชรที่สุดแต่บ่มา So guys, I've come across our coconut, เพชรส้มหวานนัวผสม and this is one of the coconuts of course you need to try out if you ever visit Southeast Asia. ได้มาเลยจ้ะไม่ต้องชิมก่อนแล้วกันก่อนแล้วใส่ดีกว่าไม่ต้องได้เนาะได้เนาะได้อยู่เนาะสองพวกนี้เนาะก็ได้บุฟเฟ่ต์เนาะบุฟเฟ่ต์กับยาผ้าเอาแล้วก็ชอบนักพูดเรื่องพอดีเข้าใจว่ามันไปซื้อบักเพชรมันไปโนนสาคมเราก็เข้าใจเด้อข้าวกินเบียร์ Sabaydi, coconut. โคนัทโคนัทที่บอกข้าวข้าวโคนัทเหรอมาแล้วโม่แต่ที่โคนัทโคนัท Coconut. Oh, ข้าว coconut looks very young. This is the one of the best ไม่อยู่ดอกสองคน ones เอง to eat. Small, nutritious right ข้าว here. เก็บไม่ต้องข้าวมา So let's give it a เขา shot. ไปซื้อเช็คว่าขายทำไม ที่ว่าสร้างหัวผู้ว่าเลยเอาลูกบอกเพชรที่มัน ถ้ามีเขาสลบหลายยิ่งบอกเพชรไปแล้วแล้วเขาซีเพชรเขามาคือถามเลย เพชรนี่ช่วย ลอง สร้าง พวก หัวเด้อ ได้บอลได้บอลพวกป่ายไปเลยเพราะสร้างเพชรตัว ถ้าสร้างหัว ได้ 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 เรา เรา พว ว่าก หัวเลี้ยงเพชรได้พวกละหัว ที่ได้ไปได้หนึ่งก่อน ก็บุกก็จิตติดคนไก่แล้วมันหัวแล้ว ขอบใจ Coconut. หนึ่ง Yes, I want to try one ไม่ coconut. ได้ยังไงหัวใจซิบหวานเนาะ หัวใจซิปหัวใจซิป หัวใจซิป เอ็นซิป And sip. ไม่3,000ก็อยาก3,000ก็มีมาใส่ไปปั๊บแล้วนะค่ะมาหน้าเหนื่อยขึ้นมาแม่ที่เขาชอบใส่อะไรแม่ชอบเจอมาเป็นปีโอ้ยมันออกมาแล้วไหวจอย ยัดออกมาทำเจ้าขึ้นไปเพื่อนอยู่นะ ไปแบบลืมๆเลย รถติดเด้ Nice. วันนี้แม่ Look at the water drain from the coconut. Look at how big this is. Oh. Can you put some ice? Ice? ไอ้ Yeah, ice. แต่น้ำก้อน Oh, ice. So if you wanna say ice, don't say ice, just say ice. Kapchai. แก้วจ้า ตากแดดแล้วเนี่ยเนาะ Oh. Nice, nice. เส้นตัดแล้วหน่อยหนึงว่ะแล้วมึงถามแล้วว่าเราใส่บ่ใส่ เหลือถือว่าตากเป็น เอา Look at all the fresh coconut jelly. This is really fast with water loss.
Look at how big these coconuts are. It's double the size of my head. Look at how big this coconut is. Amazing, right? Kapchai! Kapchai! Okay, let me try right now. ไก่พริกหัวใจพริกเจ็ดกลุ่มพริกแล้วก็ไข่ว่าก็หนาว่าแม่เขาเป็นสุดท้าย Supply. แซ่บหลาย Supply หลายลาย Supply หลายลาย เจ้าหากันอุ้ยพี่ไปหาพันบ่ปุ้ยขอบใจ So that's 15,000. อุ๊ยคุณสิย้ายไปหมวดเพลงนี้ตัวไหนเนาะ 15,000 kip. So ฮัลโหล one heat coconut water with ice. เอ้ามาโมแมนมันหนา Oh, this coconut เป็นบ้า all over. ว่ะ We have one shop here, one shop there, พี่ไปหู้เนาะ and this one over here. Kapchai. Look at all that jelly. แม่เหรอ Actually, it is transparent. ตำมุ้งตำมุ้งเลย That's how fresh it is. ก็ตำให้แม่ ตำแล้วบอกเพชรเขานี่มันเป็น ไม่ใช่เราสองคนได้รวมกันคุณก็ขอบคุณได้อยู่สองคนแบบแค่นี้นะได้รวมจะเป็นยังไงอ้าวลงกล้องมาเนี่ยอะไรได้เหรอให้เกือบประมาณเนาะ It is very, very refreshing. Funny thing, I just had coconut earlier. หนักแล้วแม่ I just had coconut พอ earlier, น้ำตาล and I'm having another coconut. พอส่งได้อยู่ดอกผู้ดีอยู่น้ำผู้ดีเพชรอยู่มองเขาเรียกว่าให้เพชรเพชรนมหวานนี่กินเลยมันรู้จังไง This kind of weather, you definitely need fresh coconut water. Supply. Alright guys, thank you for joining me. I hope you also get a coconut and try it out. If you are in the tropics, we have more coconut over here and more coconut over there. Oh man, look at all these coconuts. You have the green, the gold. Amazing. Alright friends, catch you in another video, and welcome to Vientiane, Laos, where we say supply.